بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاتهอัลฮัมดุลิลละห์นะครับก่อนอื่นก็ขอชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพี่น้องที่รักที่มีเกียรติทุกท่านนะครับหัวข้อนะครับที่ผมจะได้พูดคุยในวันนี้นะฮะทำไมเราจึงอ่อนแอและทำไมฉันถึงอ่อนแอนะจะฉันจะเราไม่เป็นไรนะให้รู้ว่าขอโทษนะครับบางคำศัพท์ผมใช้เนี่ยเด็กเรียนอาจจะงงนะฮะแต่ไม่ต้องเครียดนะน้องนะเพราะผมบอกเสมอว่าอย่าคิดว่าผมเป็นอาจารย์นะคิดว่าเป็นพี่ชายคนหนึ่งก็โอเคแล้วอันดับแรกเวลาเราคุยถึงความอ่อนแอนะครับคุยถึงความสูงส่งและความยิ่งใหญ่ในฐานะที่เราเป็นมุสลิมผู้ศรัทธานะครับน้องๆบอกว่าอิสลามมีความเชื่อมั่นอย่างหนึ่งว่าผู้ที่จะยกเกียรติเราให้สูงได้หรือจะกดเราให้ต่ำได้นั่นคืออัลลอฮ์เป็นผู้เดียวเพราะหนึ่งในพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์คืออัลมุอิซอัลลอฮ์เป็นผู้ที่สามารถยกเกียรติใครก็ได้เล่นในขณะเดียวกันอัลมุซิลอัลลอฮ์จะให้ใครตกต่ำก็ได้วันนี้คนคนหนึ่งจะสูงส่งบางครั้งไม่จำเป็นต้องมีใครมาคอยอบอุ้มแต่เขาก็สามารถอยู่ยังมีศักดิ์ศรีได้มีคนแบบนี้ไหมครับในโลกเคยเจอไหมคนชั้นต่ำทางรากหญ้าแต่เขากลายเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและตลอดจนทั้งโลกเอ่ยถึงเขามีคนแบบนั้นหรือไม่แล้วมีไหมคนที่มีลูกน้องเยอะมีบริวารมากแต่สุดท้ายเขาต่ำต้อยเขาไม่มีอะไรเลยในชีวิตมีหรือไม่ผมจะไม่ถามว่าใครแต่ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆพี่น้องรู้จักไซดีนาบิลาลไหมครับเรารู้จักท่านบิลาลรอฎิยัลลอฮุอันฮุซอฮาบะห์ผิวดำชาวเอธิโอเปียอยู่ในสถานะเป็นทาสแต่วันนี้คนทั่วโลกที่เป็นผู้ศรัทธารู้จักผู้ชายที่ชื่อบิลาลหมดเลยอบูละฮับเป็นคนที่มีบริวารมีลูกน้องมากวันนี้เอ่ยชื่ออบูละฮับที่ไหนมุสลิมทั่วโลกกล่าวสาปแช่งเขาหมดเลยทำไมอัลลอฮ์ยกเกียรติบิลาลทำไมอัลลอฮ์ลดเกียรติอบูละฮับอย่างเดียวพี่น้องเขาไม่มีอิสลามในหัวใจเขาเท่านั้นเองวันนี้ผมเลยบอกกับน้องๆบอกกับพี่น้องนะครับบอกว่าเราจะแสวงหาความมีเกียรติหรือความสูงส่งเชื่อมั่นอัลอิสลามุยะลุวะลายุอลาอะลัยอิสลามนั้นสูงส่งและจะไม่มีอะไรสูงกว่าอิสลามย้อนไปนะครับพี่น้องในสังคมที่ต่ำต้อยสังคมหนึ่งวันนี้หากเราเอ่ยถึงสังคมที่เลวร้ายเราจะนึกถึงสังคมยาเสพติดเราจะนึกถึงสังคมทำซินาเราจะนึกถึงสังคมที่ชั่วร้ายมียุคหนึ่งในโลกไม่มีสังคมไหนเลวร้ายยิ่งไปกว่ามักกะห์ในอดีตไม่มีคนป่าเถื่อนที่จะป่าเถื่อนยิ่งกว่าคนมักกะห์ในอดีตไม่มีสังคมไหนที่เลวร้ายยิ่งกว่าสังคมมักกะห์ในอดีตอัลลอฮ์เลือกให้แผ่นดินสุดท้ายที่นบีคนสุดท้ายมาทำงานศาสนานั้นอัลลอฮ์เลือกแผ่นดินพี่น้องแผ่นดินฮารอมมักกะห์อัลมุกัรรมะห์ทำไมอัลลอฮ์ไม่เลือกที่โรมันทำไมอัลลอฮ์ไม่เลือกที่เปอร์เซียพี่น้องนี่เป็นเหตุผลง่ายๆน้องๆเราเป็นนักเรียนนักศึกษาหากวันนี้ความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในหมู่คนที่เจริญแล้ว
มันไม่มีอะไรน่าศึกษาเลยว่าเขาเจริญได้ยังไงเพราะเขายิ่งใหญ่อยู่แล้วแต่วันนี้รายการโทรทัศน์ขอโทษนะครับแม้กระทั่งโค้ชปัญญาอ่อนบางคนนะออกมานำเสนอแนวคิดพี่น้องเขาจะยกตัวอย่างความต่ำต้อยในอดีตของเขาจนสู่ความยิ่งใหญ่ของเขาทั้งนั้นเลยจริงหรือไม่จริงไหมฮะเราจะให้ใครเชื่อถือเราใครจะลงทุนทำธุรกิจขอโทษนะครับถ้าบับลีอับดุลรอห์มานเป็นไลฟ์โค้ชเนี่ยนะนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกอย่าให้ผมคิดพลิกชีวิตไปเป็นอย่างนั้นเลยนะถ้าผมเป็นไลฟ์โค้ชเนี่ยนะผมคงไม่ขับรถโตโยต้านี่มาแน่นอนผมอาจจะขับรถใหญ่กว่านี้แล้วเชื่อไหมว่าเวลาจะดึงคนให้เชื่อผมก็จะต้องยกตัวอย่างในสมัยก่อนว่าผมเคยกินข้าวกับน้ำปลาจริงหรือไม่มีไลฟ์โค้ชปัญญาอ่อนคนไหนนะครับพี่น้องขึ้นมาถึงชั้นรวยเลยไม่งั้นหากินลำบากเขาจะยกจากต่ำมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนประชาชนจนผู้คนเห็นโอ้โหดูเขาสิต่ำจากก่อนไม่มีกินเดี๋ยวนี้ขับเบนซ์ดูยิ่งใหญ่มากแต่ถ้าไลฟ์โค้ชมาถึงเป็นคนรวยเลยมึงพูดไปเถอะยังไงคนก็ไม่น่าเชื่อถือเพราะมึงรวยแล้วจริงหรือไม่ฮะขอโทษนะครับกับเด็กเรียนบางคนนะผมใช้ศัพท์แบบวัยรุ่นนิดหนึ่งนะฮะฟังไม่ได้ร้องไห้ก็ได้ไม่เป็นไรนะบอกอาจารย์ทำไมพูดยามหนูไม่เคยฟังเลยไม่เป็นไรไม่ว่านะแอปกันให้เต็มที่นะไม่เป็นไรนะหนูไม่เคยฟังเลยอาจารย์แบบนี้ตกใจไม่เป็นไรผมเข้าใจนะใครมีแอปกี่เวอร์ชันใช้ให้หมดนะบอกว่านี่คือจุดหนึ่งอัลลอฮ์จึงเรียกมักกะในอดีตพี่น้องครับทำไมมุสลิมจึงเรียกสังคมตอนนั้นว่าญาฮิลียะห์เราเรียนภาษาอาหรับนะครับพี่น้องอย่างน้อยที่สุดญาฮิลแปลว่าอะไรนะแปลว่าอะไรนะดูสิพี่น้องเด็กสาธิตอิสลามศึกษาเรียบร้อยขนาดไม่กล้าพูดคำว่าโง่พูดได้เลยนะครับผมชาแล้วไม่เป็นไรนะฮะแปลว่าอะไรนะเรียบร้อยจริงๆผมเกิดมาในชีวิตเพิ่งเคยเจอเนี่ยเด็กเรียบร้อยเหมือนที่นี่อันทำได้เลยนะบอกแปลว่าโง่นะตามรากภาษานะแต่ทีนี้ปัญหาว่าเขาโง่เรื่องอะไรถ้าเราเอ่ยแค่คำว่าโง่การค้าระหว่างประเทศก่อนที่ทั่วโลกจะทำเนี่ยนะครับพี่น้องเชื่อไหมว่าคนมักกะในอดีตเขาทำมาก่อนเราแล้วลีอิลาฟิกุรอยชอิลาฟิฮิมริฮละตัชชิตาอิวัสซัยฟอัลลอฮ์บอกให้ความปลอดภัยกับชาวกุเรชพวกเขาเดินทางทั้งในฤดูหนาวและฤดูร้อนเดินทางไปไหนพี่น้องชาวมักกะทำการค้าขายระหว่างประเทศมักกะไปชามมามักกะเขาขายระหว่างประเทศก่อนจะมีประเทศไทยบนแผนที่โลกด้วยซ้ำเขาไม่โง่ในเรื่องของดุนยาเรื่องดุนยาเขาฉลาดมากใครว่าฉลาดในเรื่องการค้าผมท้าแก่ท่านถ้าค้าขายแล้วมีลูกเล่นชนะอบูละฮับได้ท่านคือสุดยอดของนักการค้าเรื่องทางโลกเขาไม่ญาฮิลและเขาไม่โง่แต่วันนี้ที่อิสลามเรียกยุคนั้นว่าญาฮิลียะห์เพราะอะไรพี่น้องเขาเขลาในเรื่องฮิดายะห์เขาเขลาในเรื่องการใช้ชีวิตที่ถูกต้องเขาฆ่าลูกตัวเองได้เขาฆ่าสตรีได้เขาข่มเหงสตรีได้เขาใช้ชีวิตแบบกดขี่ข่มเหงกันได้เขาดูถูกเหยียดหยามเขาทำความเลวร้ายทั้งหมดในสังคมมีหมดในสมัยญาฮิลียะห์วันนี้เราเลยดูนะครับน้องๆบอกว่าเด็กติดน้ำสมุนไพรบางคนกรีนทีนะเราเรียกให้มันสุภาพนะพี่น้องกรีนทีนะฮะกรีนทีไอ้กรีนทีแบบนั้นนะกินเป็นเบาหวานแต่กินแบบนี้นะไม่หวาน
นะมันไม่หวานนะครับพี่น้องแต่โอกาสปัญญาอ่อนตลอดชีวิตอาจจะมีนะสมุนไพรสายกรีนทีอะพี่น้องอาจารย์ผมเลิกไม่ได้เลยเนี่ยติดน้ำท่อมผมมันเลวขอโทษนะครับอย่าโกรธผมขออนุญาตใช้อีกครั้งเพราะช่วงเวลาเนี่ยหลังซูรี่มันไม่ใช่ช่วงฟังบรรยายนะมันเป็นช่วงนอนจริงๆนะยิ่งกินมาด้วยห้องแอร์เย็นๆแล้วมึงหลับอย่างเดียวหลับอย่างเดียวผมต้องใช้ power แบบนี้นะอินชาอัลลอฮ์นะอย่าไปดราม่าในเฟซนะครับอาจารย์พูดดังเลยเลอะนะอย่านะผมจับได้แล้วก็ผมจะชื่นชมนายอินชาอัลลอฮ์นะบอกมึงติดแค่น้ำท่อมเนี่ยนะติดแค่ยาบ้าเนี่ยนะบอกผมเปลี่ยนตัวเองไม่ได้คนสมัยก่อนญาฮิลิยะห์ไอ้ที่ติดวันนี้เนี่ยนะเขาเรียกว่าเป็นของกินกล้วยๆถ้าเทียบกับสมัยก่อนแสดงว่าถ้าคนญาฮิลิยะห์เปลี่ยนได้เป็นการบ่งบอกว่าไม่มีความชั่วใดๆในโลกที่มุสลิมหรือมนุษย์ทิ้งไม่ได้อัลลอฮ์เลือกเลยพี่น้องที่มักกะฮ์ให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมายกระดับมาตรฐานชีวิตในคนเหล่านี้ให้สูงขึ้นนบีจะมายกคนกินเหล้านบีจะมายกสังคมแห่งการกดขี่ข่มเหงนบีจะมายกสังคมที่กดขี่สตรีพี่น้องปัจจุบันเนี่ยนะเคยได้ยินคนแอนตี้อิสลามแบบโง่ๆไหมครับอิสลามกดขี่สตรีได้ยินนะพี่น้องอิสลามมีเมียเยอะบางคนบอกอยากเป็นแขกจังอาจารย์บอกทำไมอ่ะได้เมียสี่แสดงว่าจุดเด่นเนี่ยโอท็อปมุสลิมนี่เมียสี่อย่างเดียวเลยนะบอกแค่นี้แหละครับบอกทำไมพี่น้องบางคำถามบอกว่าทำไมอิสลามให้มีเมียสี่พี่น้องถามคนที่ถามกลับไปว่าอิสลามให้เมียสี่คนแต่ต้องแต่งอย่างถูกต้องหรือจะเอาแบบแอบกินแบบ10 คนนะลองเลือกพี่น้องขอโทษนะน้องนะถามผู้หญิงเลยอินชาอัลลอฮ์อนาคตข้างหน้าน้องขอโทษนะครับเป็นอยู่ม.อะไรลูกม.5อินชาอัลลอฮ์ประมาณ5 ปีได้ไหมอาจารย์6 1 2 3 4อ๋อเหลือเพื่อจบปี4นิกาเลยอินชาอัลลอฮ์นะตอนนี้ยังน้องเอ้ยใจเย็นๆอุสตัดผมถามน้องๆเลยนะเอาแบบไม่ต้องเกรงใจและต้องตอบจริงๆนะอนาคตข้างหน้าสามีเราแต่งงานกับเราสามีเรามีตังค์เขาแต่งงานเพิ่มอีก2 คนเป็นกี่คนนะเป็น3ผิดเป็น2รู้ไหมทำไมเป็น2เขาจะเอา2เรางอแงเขาก็เลยลด1เหลือเป็น2 คนถามเราว่าสามีแต่งถูกต้องตามหลักศาสนาเพิ่มมาอีก1 คนมาอยู่คู่กับเราเป็น2 คนเนี่ยนะกับสามีแอบไปมีกิ๊กทำซินาแบบไม่แต่งงานไม่มีตัวตนขอโทษนะพูดภาษาวัยรุ่นหิวที่ไหนซื้อที่นั่น2 อย่างเนี้ยเราจะเลือกอะไรอะอะไรนะครับอันไหนนะลูกอันไหนนะใครบอกอันแรกเมื่อกี้ผมได้ยินเลยนี่ฟิตเราะห์ออกมาเลยนะบอกว่าจากอันแรกนะขอให้ยืนหยัดแบบนี้ตลอดไปนะครับอินชาอัลลอฮ์พี่น้องดูนะบอกว่าเลือกอันแรกอิสลามมาตรงนี้นะประคองยกเกียรติใครบอกว่าอิสลามกดขี่สตรีบอกเปล่าเลยยกเกียรติจนสูงหมดแต่วันนี้นะครับน้องๆสิ่งที่เป็นปัญหาคือว่าสังคมญาฮิลิยะห์อัลลอฮ์เคยกล่าวคนเหล่านี้เอาไว้ว่าอิซคุนตุมอะลาชะฟาฮุฟรติมมินันนาร์ในขณะที่ครั้งเมื่อพวกเจ้าอยู่บนปากเหวนรกแสดงว่าสังคมญาฮิลิยะห์ในอดีตอุปมาเขาอยู่ปากเหวนรกแล้วแต่วันหนึ่งอัลลอฮ์ยกย่องคนเหล่านี้ว่ากุนตุมค็อยรออุมมะตินพวกเจ้าทั้งหลายเป็นประชาชาติที่ดีเลิศจากต่ำสุดสู่ดีเลิศได้ยังไง
นบีใช้เวลาทำงานในการยกระดับสังคมนะพี่น้องโดยที่ท่านนบีไม่ได้เริ่มด้วยการใช้งบประมาณที่สูงเยอะเลยผมจะเถียงตลอดถ้าใครจะบอกว่ายกระดับคุณภาพเยาวชนเราต้องมีงบประมาณก่อนท่านโกหกนบีไม่ต้องใช้งบประมาณเลยพี่น้องในตอนแรกนบีจะยกสังคมให้สูงขึ้นให้เขาสูงขึ้นได้ยังไงไอ้ว่าทำไมจึงอ่อนแอเดี๋ยวค่อยฟังมันต้องสูงก่อนแล้วถึงจะต่ำคนเรามันไม่ต่ำก่อนแล้วสูงนะพี่น้องอันเนี้ยต่ำในอดีตแล้วก็มาสูงท่านนบีเป็นคนนะครับพี่น้องอินนามาอานาบะชารุมมิธลุกุมฉันเป็นมนุษย์เหมือนพวกท่านนบีมีกินนบีมีดื่มนบีมีภรรยานบีมีลูกนบีมีโกรธนบีมีรักนบีมีเสียใจนบีมีความเป็นคนสมบูรณ์ท่านนบีเองสิ่งที่นบีแตกต่างจากเราคืออะไรฮะยูฮาอิลัยอัลลอฮ์ให้วะฮีกับนบีใช่หรือไม่วันนี้อัลลอฮ์รู้มนุษย์เนี่ยใครรู้จักตัวเราดีที่สุดครับถ้าไม่ใช่อัลลอฮ์แสดงว่าอัลลอฮ์ต้องการจะยกสังคมให้สูงขึ้นอัลลอฮ์ให้นบีเริ่มที่อะไรน้องๆจำได้หรือไม่กีฬาไหมครับกีฬาต้านยาเสพติดในขณะที่นักกีฬาก็ติดยาเสพติดอินนาลิลลาห์นักบอลดูดบุหรี่มีไหมพนันเลยไม่เหลือนักกีฬาค้ายาเสพติดมีไหมอ้าวแล้วกีฬาต้านยายังไงพี่น้องนบีไม่ขอโทษนะครับเอาต่อเลยไหนๆก็กลับบ้านแล้วเลยว่าเรากลับมันมีธุระเลยนะครับรีบมากมีคนดูกีฬาแล้วติดพนันมีไหมแล้วกีฬาต้านยายังไงมุสลิมขอโทษนะครับเปิดโต๊ะแทงบอลมีไหมดูพูดมันนัดกันเลยอาจารย์ถ้าผมไม่มีข้อมูลเนี่ยผมเถียงไอ้น้องตายเลยนะบอกไม่จริงแต่ของนี้มันจริงอาจารย์สิ่งไหนจริงต้องยอมรับนะครับแสดงว่าจะเปลี่ยนสังคมตอนแรกเริ่มที่กิจกรรมไม่ไหวนะครับไม่ไหวหมดงบไปเยอะสร้างความสามัคคีพี่น้องโครงการหนึ่งเกิดขึ้นเอานักเรียนอาชีวะเข้ามาเพื่อจะสลายพฤติกรรมให้มันรักกันเรียบร้อยตีกันตั้งแต่ลงทะเบียนเลยทำไม่ได้แล้วใครรู้จักดีที่สุดบอกอัลลอฮ์รู้จักคนแล้วจะให้คนเริ่มเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ดีขึ้นสิ่งแรกที่ท่านต้องเริ่มคืออะไรฮะอัลลอฮ์จงรู้บอกว่าอินนฟิลจัสดิมุฎฆะแท้จริงในร่างกายเราเนี่ยมีก้อนเนื้ออยู่ก้อนหนึ่งอิดะซะละฮัลจัสกุลถ้าก้อนเนื้อนี้ดีทั้งหมดในร่างกายดีหมดเลยแต่ถ้าก้อนเนื้อนี่มันเสียมันเลวทั้งหมดเลวหมดเลยอะลาวะฮิลกัลบจงรู้ว่ามันคือแม่นชัดเจนมันคือหัวใจแสดงว่าคนจะสูงส่งหรือไม่อยู่ที่อะไรอันดับแรกครับจริงไหมเมื่ออยู่ที่หัวใจท่านนบีจึงยกสังคมซอฮาบะห์ด้วยหัวใจยกหัวใจยังไงนบีเอ่ยอันแรกเลยนะครับน้องๆบอกว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์จงกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เมื่อเอาอิสลามเข้าไปในหัวใจอิสลามมุสลิมมีสองประเภทอันนี้จำไว้เลยนะครับน้องๆมุสลิมมาจากความหมายนั่นคือการอัสลัมยอมมอบตัวมุสลิมมีสองประเภทหนึ่งยอมมอบตัวต่ออัลลอฮ์แต่ไม่มอบใจให้มอบตัวแต่ไม่มอบใจเคยเจอไหมครับท
ำตามอัลลอฮ์จริงแต่หัวใจไม่เคยทำเพื่ออัลลอฮ์เลยสองมอบทั้งตัวและหัวใจทำตามอัลลอฮ์แล้วหัวใจก็รักและยอมทำเพื่ออัลลอฮ์เช่นกันสองประเภทนี้เนี่ยประเภทไหนจะสูงขึ้นครับอีมานนะความศรัทธาเวลามันเข้าไปในหัวใจเนี่ยสิ่งนี้แหละครับน้องๆที่มันจะยกเกียรติเราให้สูงขึ้นครั้งหนึ่งท่านอุมัร อิบนุ ค็อฏฏอบ รอฎิยัลลอฮุอันฮุเดินทางครั้งหนึ่งพี่น้องเข้าสู่แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์แผ่นดินที่3ของมุสลิมนั่นคือบัยตุลมักดิสหรือมัสยิดอักษอในปัจจุบันนี้อุมัรเดินเข้าไปในเมืองนั้นในสภาพที่ใส่เสื้อมีรอยปะชุนด้วยซ้ำในสภาพที่ร่างกายเดินตากฝนตากแดดตากฝุ่นเดินเข้ามาไม่มีความงดงามเลยในเรือนร่างและเครื่องประดับของท่านดูนะครับซอฮาบะห์ท่านหนึ่งเห็นท่านอุมัรมาลักษณะนั้นอุมัรไม่ได้มาเปิดงานนะครับของเรามาเปิดงานนี่ไปน้องสูตรรีดไป3 วันที่แล้วกางเกงนี่กรีบงงเลยไปน้องเสื้อโต๊ะราคาเป็นพันนะเนียบตั้งแต่หัวยันเท้าอุมัรไม่ได้มาเปิดงานแต่มาเพื่อรับกุญแจเมืองที่คริสเตียนยอมมอบให้ในการยอมยกมือต่ออิสลามยิ่งใหญ่มากแต่ท่านอุมัรกลับเดินมาในสภาพชุดแบบนี้ซอฮาบะห์บอกกับอุมัรว่าอามีรุลมุมินีนเปลี่ยนชุดเถอะเพราะชาวเมืองทั้งหมดเขาต้องการดูท่านพี่น้องอุมัรเป็นซอฮาบะห์สหายของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนสนิทมากอุมัรพูดประโยคหนึ่งและเป็นประโยคที่จะถูกเอ่ยจนวันกิยามะห์อุมัรบอกว่านะห์นุกอมแท้จริงพวกเราเคยมันเป็นกลุ่มชนที่ต่ำต้อยเราเคยเป็นกลุ่มชนที่ไม่มีค่าไม่มีราคาและอยู่ในสังคมต่ำต้อยมาก่อนเสียงดังไปไหมครับอาจารย์ไม่เป็นไรนะผมละกลัวผมพยายามเบรกไปนะอัซซะนัลลอฮุบิลอิสลามแต่อัลลอฮ์ยกเกียรติเราขึ้นด้วยกับอิสลามหากวันนี้เราไปหาเกียรติอื่นจากอิสลามอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะทำให้เราต่ำต้อยขึ้นอีกพี่น้องเห็นมองภาพหรือยังทำไมพี่น้องดูข่าวที่ผ่านมาประธานาธิบดีฝรั่งเศสขออัลเลาะห์ฮิดายัตมันด้วยคนเดียวกล้าประนามด่านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมออกสื่อนั่นคือเป็นการประกาศให้โลกอาหรับทั่วโลกตระหนักว่ากูจะทำมันจะทำไมถ้าคนนี้อยู่สมัยอุมัร อิบนุ ค็อฏฏอบ ผมว่าไม่ถึง2 วันไปน้องฝรั่งเศสไม่เหลือในแผนที่แม้แต่ทุลีเดียววันนี้มันกล้าประกาศแล้วถามกลับว่ามุสลิมอย่างพวกเราไม่ต้องถามถึงแล้วพี่น้องไอเรานี่ระดับรากหญ้าแล้วผมสะท้อนถามกลับโลกอาหรับผู้นำที่เป็นมุสลิมทั้งหมดเลยว่าทำอะไรได้บ้างมากกว่าการบอยคอตสินค้าบอยคอตสินค้านี่ชาวบ้านก็ทำได้พี่น้องวันนี้กองทัพแห่งโลกอิสลามอาหรับกี่ประเทศมีไว้ทำอะไรครับพี่น้องความยิ่งใหญ่ของโลกอาหรับวันนี้พี่น้องไม่ใช่พ่อเรา
คนที่มีค่าที่สุดในหัวใจอุมมะอิสลามมุสลิมกลับทำอะไรไม่ได้นอกจากสัมมนานอกจากประนามแค่นั้นจริงไหมแต่ถ้าแรงตายมาจริงไหมสูงหรอพี่น้องแล้วเกิดอะไรขึ้นอย่างเดียวเองนะน้องๆนะเมื่อประชาชาติอิสลามเริ่มไม่เอาอิสลามอัลลอฮ์จะทำให้เราต่ำต้อยทันทีซัลลัตัลลอฮุอะลัยกุมุซซุลอัลลอฮ์จะให้ความตกต่ำปกคลุมพวกท่านฮัตตาตัรจิอูอิลาดีนิกุมจนกว่าพวกท่านจะกลับสู่ศาสนาของพระองค์ของพวกท่านนั่นคืออิสลามวันนี้ผมจะพูดในมุมมองเยาวชนเราเป็นเยาวชนนะครับน้องๆในฐานะที่เราเป็นเยาวชนอามานูบิร็อบบิฮิมฟิตยะตุนเยาวชนคนหนุ่มคนสาวสิ่งที่แปลกยิ่งกว่าเขาอามานูบิร็อบบิฮิมเราอีมานต่ออัลลอฮ์วันนี้เราต้องทำตัวเองให้สูงนะท่านกำลังถือธงแห่งอิสลามนะเยาวชนรู้ไหมครับน้องๆประชากรโลกเวลาเขาวิจัยวิเคราะห์เข้าไปแล้วเนี่ยบอกว่าผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามมีจำนวนมากและในจำนวนมากมีมากกว่าครึ่งที่เป็นเยาวชนและเราถามวันนี้บอกว่าหน้าที่เราวันนี้เราจะส่งอย่าทำให้ต่ำอันนี้ผมบอกน้องๆว่าอันดับแรกน้องจะต้องตั้งเนียดเอาไว้เลยนะครับบอกว่ามะฮยายะวะมะมาติลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอันนี้ให้เป็นสโลแกนชีวิตไม่ใช่สโลแกนโรงเรียนปรัชญาชีวิตการมีชีวิตของฉันหรือการตายของฉันเพื่ออัลลอฮ์ผู้เดียวเชื่อไหมประโยคนี้จะทำให้ท่านมีพลังเชื่อไหมประโยคนี้จะทำให้น้องๆมีแรงขึ้นมาอ่านหนังสือตอนกลางคืนได้เด็กคนหนึ่งนั่งใจเรียนเราถามเด็กคนหนึ่งเอาละพี่น้องที่นั่งอยู่ต่อหน้าผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นเด็กระดับหัวกะทิอินชาอัลลอฮ์รอบเท่าไรค่อยว่ากันนะฮะหัวกะทิมีหลายแบบนะบางคนหัวมันกันจะแต่ปนน้ำนิดนึงบางคนกะทิเพียวก็มีเอาละถือว่าท่านอินชาอัลลอฮ์น้องๆนี่เก่งกว่าสมัยผมเรียนเยอะนะเราเรียนแล้วเด็กคนหนึ่งเราถามว่าน้องเรียนวันนี้ตั้งใจอ่านหนังสือขนาดเนี้ยพยายามขนาดเนี้ยเป้าหมายน้องเพื่ออะไรหนูอยากเป็นหมอครับผมอยากเป็นวิศวะครับแล้วก็เป็นหมอแล้วดียังไงเป็นวิศวะแล้วดียังไงโอ้ดีอาจารย์จบไปแล้วเงินเดือนสูงสวัสดิการชีวิตเพียบพร้อมพี่ผมนะได้ไปทำงานต่างประเทศแล้วผมอยากไปมั่งพี่น้องแล้วก็หลังจากนั้นคืออะไรให้คำตอบไม่ได้ขอโทษนะครับน้องถ้ามึงคิดได้แค่นี้ตายเถอะครับอย่าอยู่พี่น้องเพราะว่าความคิดท่านเนี่ยนะไม่ต่างกับคนที่ไม่รู้จักอัลลอฮ์เลยแสดงว่าเราตั้งใจเรียนเกียรตินิยมสุดท้ายจบมาเจตนาและเป้าหมายคือการเป็นลูกจ้างฝรั่งใช่ไหมจริงไหมพี่น้องสังเกตนะพี่น้องอันนี้อัลลอฮฺอัลลัมน้องๆดูนะประสบการณ์ชีวิตผมแล้วกันเด็กเรียนสมัยเรียนเก่งมากนะจบมาสูงสุดก็ทำงานเป็นพนักงานบริษัทหรืออะไรสักอย่างอย่าเพิ่งดราม่านะฟังให้จบเด็กคนหนึ่งขี้เกียจเรียนไม่เก่งเลยมึงไปไม่ได้เลยชีวิตมึงเนี่ยจบมาเราไปคุยวัวกับเพื่อนเนี่ยอย่างมึงเนี่ยสมัครงานไม่มีใครรับมันจริงสุดท้ายเมื่อกูสมัครงานไม่มีใครรับกูเปิดธุรกิจตัวเองเลยไปมาเด็กติดรอเป็นเพื่อนเล่น
เด็กที่มีศูนย์เป็นเพื่อนบ้านวันนี้มีตังจ่ายสกาดพี่น้องส่วนเด็กเรียนหัวกะทิแว่นหนาประมาณ3 มิลตอนนี้เครียดกำลังทำว่าเหนื่อยยังไงก็ไม่เกิน30,000หัวกะทิยังไงสุดท้ายมันก็ได้คือว่าลูกจ้างชั่วคราวแค่นั้นเองไม่ได้ดราม่านะพี่น้องผมก็ลูกจ้างเขาอันนี้เป็นชื่อที่มันเขาใช้กันในสังคมไม่ได้ผิดด้วยจะเป็นทำงานบริษัทก็ไม่ได้ผิดแต่เยาวชนรุ่นใหม่ถึงเป็นเจ้าหน้าที่พนักงานบริษัทแต่ท่านต้องมีความคิดที่ว่าเราจะทำอะไรได้อีกให้แก่อิสลามท่านต้องตั้งเป้าเลยนะครับบอกว่าชีวิตฉันเหลือตายเพื่ออัลลอฮ์แสดงว่าเราจะมีชีวิตบนดุนยาจะเป็นนักเรียนหรือจะเป็นคนทำงานท่านคือตัวแทนแห่งโลกอิสลามไม่ใช่คนธรรมดาท่านคือตัวแทนของประชาชนไม่ใช่คนธรรมดาเมื่อเป็นตัวแทนของประชาชนวันนี้เราจะมาใช้ชีวิตสปาได้ยังไงคนหนึ่งแอนตี้อิสลามเนี่ยคนหนึ่งเกลียดอิสลามเนี่ยรู้ไหมเพราะอะไรผมขอคนเดียวในโลกใครพูดภาษาฝรั่งได้ไปถามมันในเน็ตขอคนเดียวที่บอกว่าฉันเกลียดอิสลามเพราะคำสอนของอิสลามผมขอคนเดียวอิสลามสอนอะไรห้ามกินเหล้าห้ามสิ่งมึนเมาสอนให้ตรงเวลาทุกคำสอนของอิสลามมีใครเกลียดผมขอคนเดียวแต่วันนี้ที่เกลียดอิสลามรู้ไหมครับเพราะอะไรเพราะเขาไม่เคยเห็นคำสอนที่ถูกปฏิบัติเพราะมุสลิมไม่ได้ใช้อิสลามยกตัวอย่างวัยรุ่นง่ายๆเนี่ยมีใครยังโสดไหมครับตรงนี้โสดทางพฤตินัยมีใครไม่มีแฟนไหมไม่ต้องกลัวผมจะไปแซวไปขอนะครับพี่น้องบอกอาจารย์มันถามมันชิมลางอะไรของมันหรือเปล่าวะเมียมาด้วยไปไหนไม่ได้ผมประธานชมรมด้วยนะเดี๋ยวถ้าเอ็กซเรย์กับสายตาแล้วกันนะผมว่ามากกว่าครึ่งที่ไม่รอดไม่ใช่ทำซีนานะหมายถึงการคุยกับชายคุยกับหญิงเหมือนที่เขาจีบกันแบบนี้นะส่วนใหญ่แล้วกันหรืออาจจะส่วนน้อยก็ได้เพราะดูตาแล้วมันยังใสๆอุตส่าห์พูดเอาใจออกในเพจนะพี่น้องนะถูกต้องไม่ต้องตอบก็ได้แต่ผมบอกว่าแล้วผมไม่รู้จักไอ้น้องเป็นการส่วนตัวไม่รู้จักใครทั้งนั้นเลยมีมุสลิมที่นั่งในห้องประชุมเนี่ยวัยรุ่นที่มีแฟนมีมากกว่า20 คนแน่นอนครบระดับไหนค่อยว่ากันอีกเรื่องอย่างน้อยจีบไม่ติดนับไหมจานนับครับเรานับแน่นอนเพราะถือว่าท่านพยายามแล้วแต่ไม่สำเร็จถือว่าใจท่านก็เลยใจท่านก็ใช้ได้นับเลยแล้วอาจารย์ท่านนับมาเพิ่มอีก10เป็น30ผมถามกันนี้นะเรามีเพื่อนต่างศาสนาเราทำดีแล้วนะครับขอบคุณมากน้องๆนะอาจารย์บอกผมนะครับมีน้องที่ไม่ใช่มุสลิมผู้หญิงท่านหนึ่งผู้ชายท่านหนึ่งขอบคุณนะอย่าตกใจนะเสียงผมดังไม่ต้องตกใจนะเพราะเวลาพี่เสกโลโซเขาร้องเพลงเสกเขาก็เสียงดังนะผมบยานสายนี่แหละครับพี่น้องอินชาอัลลอฮ์นะเราบอกว่าเอาละนี่ถือว่าเป็นจำนวนน้อยน้องแค่2 คนถ้าเราอยู่สาธิตมอข้างนอกถ้าเราอยู่โรงเรียนข้างนอกที่ไม่มีคำว่าอิสลามศึกษาข้างหลังถ้าวัยรุ่นคนไหนที่เป็นมุสลิมเพื่อนที่ไม่ใช่มุสลิมเข้ามาถามท่านได้ว่า
ทำไมอิสลามห้ามมีแฟนเหรอเคยโดนถามแบบนี้ไหมฮะน่าจะยากอะเพราะมันจะถามเราไม่ได้เพราะเราหนักกว่าคนถามอีกเพราะเราหนักกว่ามันอีกนะครับพี่น้องเคยโดนต่างศาสนาเอาละเราจะไม่มีเพราะสังคมเราไม่เคยเจอคนไม่ใช่มุสลิมแล้วกันเจอน้อยอ่ะถ้าเราเจอว่าอยู่ๆน้องที่ไม่ใช่มุสลิมมาถามเฮ้ยอิสลามห้ามมีแฟนไหนเห็นมึงไม่เคยคุยอะไรกับใครเลยท่านคือสุดยอดอันดับหนึ่งเฮ้ยอิสลามนี่ขึ้นมอเตอร์ไซค์กับผู้หญิงนั่งติวหนังสือกันไม่ได้อะผู้หญิงผู้ชายอะถ้าโดนถามแบบนั้นเลยนะท่านคือสุดยอดอันดับหนึ่งทีนี้ไม่เคยโดนถามแบบนี้สิครับพี่น้องเพราะเราจะเป็นตัวเปิดซะส่วนใหญ่ไม่ยากผมไม่เมคและไม่ใช่ข้อมูลลอยลมไม่ใช่ทั้งนั้นอย่าเชื่อแบบเรียบดุรมาอย่าเชื่อผมประมาณสิ้นเดือนมกรานะมอเปิดชาวละนะมหาลัยเปิดอย่าเชื่อผมนะว่างๆข้าว่างวันหยุดขี่รถเล่นดิเวนมอที่นั่งคู่ที่ซ้อนท้ายที่นั่งจูจีลองดูสิครับใส่ฮิญาบไหมอย่าเชื่อผมจนกว่าจะไปดูทุกวันนี้เกิดขึ้นมาเกิดแบบนี้นะครับน้องๆเลยบอกว่าสิ่งที่ทำให้เราตกต่ำลงนี่เลยบอกว่าเราทิ้งอิสลามของอัลลอฮ์ลงไปเรื่อยๆในหะดีษนบีบอกเอาไว้ชัดเจนหะดีษหนึ่งบอกว่ายูชิกุลอุมัมอันตะดาอะอะลัยกุมكما تداعى الأكلة إلى قصعتها เกือบแล้วที่ประชาชาติต่างๆจะรุมกินโต๊ะพวกท่านเห็นโรฮิงญาไหมเห็นอุยกูร์ไหมเห็นพี่น้องมุสลิมที่ซีเรียไหมเห็นที่ปาเลสไตน์ไหมเห็นที่บอสเนียหลายต่อหลายพื้นที่นบีบอกว่าจะมีอยู่ยุคหนึ่งเนี่ยที่ประชาชาติต่างๆจะรุมกินโต๊ะพวกท่านซอฮาบะห์ถามนบีเลยนะครับน้องๆว่าเรามีจำนวนน้อยหรือyaรอซูลุลลอฮ์ในวันนั้นซอฮาบะห์แปลกใจมากน้องๆเชื่อหรือไม่ว่าในประวัติศาสตร์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประวัติศาสตร์อิสลามนั้นมีอยู่ครั้งหนึ่งอิสลามเคยจะประกาศศัตรูประกาศสงครามกับยะฮูดีสาเหตุจากอะไรรู้ไหมคนยะฮูดีมาลวนลามผู้หญิงมุสลิมคนเดียวอิสลามจะประกาศสงครามด้วยซ้ำกับคนที่มาละเมิดมุสลิมสตรีแค่คนเดียววันนี้ผู้หญิงโดนข่มขืนกี่คนขอโทษนะครับไม่ได้พาดพิงแต่เรื่องมันจริงมันก็ไม่อิงนิยายอินชาอัลลอฮ์นะครับฝากน้องๆเดินหน้าต่อไปนะยิ่งใหญ่และอย่าดูถูกตัวเองอันนี้ที่ให้อีกอย่างหนึ่งว่าคนทั้งโลกจะดูถูกเราไม่มีปัญหาตราบใดที่เรายังไม่ดูถูกตัวเองแต่เมื่อใดเราดูถูกตัวเองเมื่อใดต่อให้คนทั้งโลกยกย่องเรามันก็ไม่มีประโยชน์เลยกับชีวิตนะอินชาอัลลอฮ์นะครับ